สวัสดีครับกลับมาเจอกับปองปอนเช่นเคยนะครับก็วันนี้นะครับก็จะไปงานจับมือนะครับของ BNK นะครับที่จัดขึ้นที่ไบเทคบางนานะครับคราวนี้นะครับเป็นงานจับมือของ BNK Festival นะครับเนี่ยแหละครับวันนี้คือวันอาทิตย์นะครับวันประจำนะครับวันนี้จะเป็นธีมอะไรดีนะครับงานคราวก่อนนะครับเป็นธีมของออมนะครับทั้งวิดีโอนะครับก็จะกระปุกจะหยอดตลอดนะครับก็ที่รักผมอยู่นี่ไม่ใช่เดี๋ยวจะบ้าครับตัดก็ไปจับกับออมมานะครับเฮ้ยไม่ใช่คราวนี้นั้นเปลี่ยนรายการเลยนะครับเป็นตลอดกับไอ้บทครับปุ๊บ จะบ้าแล้วก็วันนี้ครับก็จะไปจับแก้วนะครับเดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวเข้ารายการตลอดกับไอ้บทเลยเหรอเดี๋ยวไม่ใช่ผมล้อเล่นนะครับก็วันนี้ธีมของพวกเรานะครับก็นั่นแหละนะที่ผมบอกตลอดกับไอ้บทนะครับก็วันนี้นะครับก็ไปจับกับน้องก่อนนั่นแหละครับอีกคนนะครับที่ผมอยากจะไปจับมากเลยครับเพราะว่าเพลงรองชมรมเวทมนต์นู่นนี่นั่นอ่ะผมโดนดาเมจของแบมตกนะครับก็จะไปจับแบมซะหน่อยนะครับเอาเริ่มบทแล้วแย่เนาะผมแย่เนาะโอ้ยแย่จะว่าตัวเองทำไมวะเนี่ยนะเดี๋ยวยังไงก็ไปเป็นไข้กันเถอะครับเดี๋ยวไม่ใช่ครับอันนั้นอีกวงหนึ่งครับขอโทษนะครับนั้นก็ไปดูกันครับก็ตอนนี้ถึงงานแล้วนะครับงานกาลีน่านะครับถามก่อนคนเยอะเนี่ยงาน BNK หรืองานกาลีน่าคือมันเยอะมากคือข้างหน้าคือแบบเดินกันชนกันอะงงเลยอะน้องก่อนมีรอบบ่าย3แบมบูเช่นกันนะครับเดี๋ยวอันนี้ทางเข้ากาลีน่าทั้งแบมกับทั้งน้องก่อนนะครับก็มีรอบบ่าย3นะครับเดี๋ยวไปต่อแบมก่อนเพราะว่าแบมคนเยอะต่อแบมเสร็จแล้วปุ๊บก็ค่อยไปเรียนน้องก่อนนะแล้วก็จับเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมาบอกนะครับว่าเจออะไรนะครับโอเคเจอกันครับมาเป็นไข้กัน มุกนี้ไม่จบตอนนี้ก็เดินมาไกลแสนไกลแล้วนะครับจัดที่ฮอ106ถึง107นะครับแต่ก่อนหน้าที่จะถึงฮอ2ฮอนั้นงานเกมยาวๆเลยเนี่ยคนโคตรเยอะงานเกมอ่ะดูดิครับเอาไปช็อปจีนพร้อมนะขอบคุณครับตอนนี้นะครับกำลังเดินไปฮอที่106นะครับก็นี่3ใบนะครับมีแบมมีน้องก่อนอีกใบหนึ่งเดี๋ยวคิดก่อนดูท่าทางแล้วนะน่าจะฟอนหรือไม่ก็เชือปรางเดี๋ยวคิดดูก่อนโอ้โหคนโคตรเยอะเลยนะเดี๋ยวดูข้างหน้ากันนะครับดูครูแก้วสิครูแก้วสวัสดีแบมน่ารักจังเลยรักนะครับคือบอกรักแบมตรงนี้เว้ยแต่น้องก่อนอยู่ตรงนู้นนะโคตรผิดอะเดี๋ยวเจอกันนะเดี๋ยวจะไปจับมือนะครับเจอกันนะครับสวัสดีน้องก่อนน่ารักจังเลยทำไมทำหน้าอย่างนั้นใส่พี่ล่ะทำไมทำหน้าอย่างนั้นใส่พี่ล่ะรักนะพวกเราเป็นเพื่อนกันตอนนี้นะครับก็อยู่ตรงที่มีสแตนเยอะๆนะครับดูครับดูนี่ที่ผมเคยบอกเนาะยิ่งเวลาผ่านไปสแตนก็ยิ่งเยอะขึ้นแล้วก็เยอะขึ้นนะครับเมื่อกี้นะครับก็ไปเซฮายแก้วครับเดี๋ยวไม่ใช่นะครับก็ไปเซฮายน้องก่อนเรียบร้อยนะครับคือเมื่อกี้ไม่ได้ไปหาแบบแบมเลยแบมคือใครแบมคือใครแบมนี่ที่รักผมเองเดี๋ยวจะบ้าเหรอที่รักคือออมนะครับแต่วันนี้ออมไม่อยู่นะครับออมเมื่อวานนะครับวันที่6วันนี้ก็ไม่มีออมนะครับแต่ว่ามีคนที่รักออมอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะครับไม่ว่ะโอ้ก็เชิญนะพี่บอสคิดอ่ะโอ้ยเจอว่ะโอ้ยมีการทำร้ายร่างกายกันแล้วครับหลังอากีมากโอ้เป้ว่ะอีกฝั่งนึงเชิญว่ะอ๋อไข่มุกขายครับน้ำใสมาลุ้นกันนะสุดท้ายความละเป้เร่งด่วนรีวิวนะครับเมื่อกี้ไปกินไอ้มูสอะไรวะมันเรียกว่ามูสอะไรวะเมื่อกี้ที่เรากินสีชมพูอะมูสลิ้นจี่คนเลี่ยนแล้วก็เปรี้ยวๆนิดนึงไม่ตอนแรกจะเอารสส้มมันหมดไงแต่ลิ้นจี่คือเลี่ยนแล้วแย่10 ดาวก็ให้4แล้วกันคนที่คิดจะซื้อมูสนะไปซื้ออื่นดีกว่านะประมาณนั้นแหละสรุปอีกใบหนึ่งนะครับก็ไปจับน้องฟอนสรุปว่าแบมก่อนฟอนนะครับเดีย BNK ครับขอโทษ BNK นะครับเซเว่นเซนอะไรครับอย่ามาจ้องตาแถวนี้เดี๋ยวถ้าไปจับฟอนต์มาแล้วนะครับเจออะไรก็เดี๋ยวมาบอกนะครับขิงเจ้าเดิมครับคามิน้ำใสเฮ้ยไม่คามิโมบายเจ้าเดิมโอเคนะครับ
ไปจับกับฟอนต์มาเรียบร้อยแล้วนะครับน้องเขาน่ารักมากนะครับใส่ชุดนักเรียนนะครับผมอยากเป็นคุณครูเลยอ่ะแบบเดินไปอ่ะทำไมมาโรงเรียนสาย ถึงเลนปุ๊บนะน้องฟอนต์ก็แบมือรอเลยอ่ะจับมือปุ๊บแล้วก็บอกว่าเด็กหญิงฟอนต์ทำกันบ้านยังน้องฟอนต์ก็แบบกำลังคิดอยู่อ่ะก่อนที่น้องกำลังจะพูดผมก็แบบตัดบทไปเลยว่าวิชาความรักอ่ะน้องฟอนต์ก็แบบมองแล้วก็ทำได้อย่างเดียวแบบไม่มีนะพี่คือผมก็แบบผมแบบเอาโกโพลงปุ๊บอีกสักพักน้องฟอนต์บอกว่าตัดบทผมก็แบบฟอนต์เด็กดื้อทำไมมาโรงเรียนสายเดี๋ยวเพอะประมาณนี้แหละที่ไปเจอฟอนต์พูดเลยว่าน้องเขาน่ารักเหมือนคราวก่อนนะครับอันนี้ก็คือครั้งที่3แล้วเนาะที่ไปจับฟอนต์มานะก็ทุกครั้งที่มาก็เป็นน้องที่น่าแกล้งแล้วก็น่ารักแต่ว่าคราวนี้คือโดนน้องแกล้งกลับไปแทบไม่ถูกนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวบ่าย3นะครับก็ตอนนี้บ่าย3แล้วเนาะบ่าย3 6 นาทีเดี๋ยวไปจับกับแบมกันนะครับเป็นคนที่รอคอยนะครับอยากจับมากๆเลย อยากจับด้วยแล้วก็อยากจับหัวใจแล้วเอาโยนไปให้น้องแบมเลยครับเดี๋ยวไปจับแล้วเจออะไรก็มาพูดนะครับเดี๋ยวไปจับแบมกันครับมาเป็นไข้มุกนี้พอแล้วโอเคนะครับไปจับกับน้องก่อนเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่จะพูดถึงน้องก่อนนะครับที่ผมไปจับฟอนต์มานะครับหน้าเลนนะครับมันมีให้เป่ายิงฉุบนะครับคือถ้าชนะก็ได้นี้นะครับนี่ก็ชนะมานะครับโคตรน่ารักเลยสวยมากเลยครับไปจับกับน้องก่อนมาเรียบร้อยนะครับน้องก่อนนะครับใส่ชุดฮาวายเหมือนแบบน้องพร้อมที่จะแบบไปสงกรานต์มากๆเลยนะครับก็เดินไปหาน้องก็บอกว่าสวัสดีครับพี่ปอนแล้วก็ผมบอกคิดถึงมากๆเลยเนี่ยก็เลยมาหาน้องเนี่ยไม่ได้เจอกันนานเลยแล้วก็เขาบอกว่าใช่ไม่ได้เจอกันนานเลยยังติดตามอยู่ผมว่าแบบแล้วก็ไปเจอกันแล้วก็แปะมืออันนี้คือที่ผมคุยกับน้องก่อนนะครับเนี่ยแหละไม่ว่าจะงานจับมือไหนต้องมาจับกับคามิตัวเองก็ที่ผมเคยบอกต้องมาในฐานะคามินะครับแล้วก็จับเสร็จแล้วปุ๊บที่เลนของน้องก่อนนะมีอันนี้แจกครับคือมันเยอะมากเนี่ยมีสติ๊กเกอร์มีให้นี้1ใบด้วยแล้วก็อลังการงานสร้างหลายใบมากนะแล้วก็นี่เข็มกัดอันนี้คือที่ได้จากเรียนน้องก่อนโคตรเยอะก่อนที่จะรีวิวของน้องก่อนจบนะก็อยากจะบอกว่ารักนะแล้วก็คิดถึงเสมอนะครับน้องก่อนก็จะอยู่ในใจพี่ตลอดกาลแล้วก็ตลอดไปนะครับต่อไปก็มารีวิวแบมครับสำหรับแบมนะครับก่อนที่จะเข้าไปรีวิวนะครับก็จะบอกว่าตอนไปจับแบมนะครับก็ได้อันนี้มานะครับก็คล้ายของเลนฟอนต์เลยนะครับก็ไปประชุมมานะครับได้อันนี้มานะครับนี่ของแบมลายเส้นคุณใช่ปะถูกคือลายเส้นอันเดียวกันกับฟอนต์เมื่อกี้เลยคือเป็นของคู่กันแล้วก็เขาให้เลือกมาจาก4ภาพนะก็ได้ภาพนี้มานะครับของแบมนะครับก็คนที่ยังไม่รู้นะครับว่าทำไมผมไปจับแบมก็จะมาเกินเบาๆนะครับไปดู MV ใหม่มา MV ของ Undergirl ชมรมเวทมนต์นั่นแหละครับไม่รู้เป็นบ้าอะไรในไลฟ์ทุกคนก็น่าจะเห็นก็คือเปิดเข้าไปง่ายๆเลยจะเข้าไปดูน้องก่อนแต่ว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะคือทุกฉากที่มีแบมขึ้นมาคือแบบดาเมจอะไม่รู้เป็นบ้าอะไรอะคือนอกจากมองน้องก่อนแล้วอะคือมองแบมตลอดมันคือสาเหตุหลักๆเลยว่าทำไมวันนี้ผมต้องมาจับแบมนะครับก็มาพิสูจน์หัวใจว่ารักวีดโอชิน้องเขาจริงไหมนะแล้วก็เดี๋ยวผมสรุปแล้วกันว่าจะโอชิหรือเปล่านะครับตอนผมไปจับกับแบมนะครับเดินไปหาน้องแบมยิ้มไปอะแต่ว่าก่อนที่จะไปจับแบมเนี่ยเพื่อนผมอะยืนอยู่หน้าผมอะคือไปจับกับแบมก่อนผมก็มองหน้าแบมแล้วก็แบบหลบอยู่หลังเพื่อนแล้วก็แบบพูดกับเพื่อนผมว่าแบบแก้มเยอะจังเลยแก้มกลมอยากยืดจังเลยอยากดึงมีบัตรจับแก้มไหมอะไรเงี้ยคืออย่างนั้นเลยครับคือแบมน่ารักมากผมก็ไปหาแบมแล้วก็บอกแบมว่าเนี่ยใน MV อ่ะพี่ดูแต่แบมคนเดียวเลยพี่ก็เลยเนี่ยมาหาแบมตรงนี้ไงแล้วแบมก็พูดว่าแบบบ้าจริงเหรอผมก็แบบบ้าจริงสิไม่ได้พี่มาหรอกเสียงคือแบบบ้าจริงเข้าใจอารมณ์มากคือมันเป็นอย่างนั้นเว้ยคือตอนนั้นเสียอาการหนักมากคือเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นครั้งแรกเลยของการจับมือใครสักคนในเมมเบอร์ที่จับมือแล้วเสียอาการขนาดนี้คือแบบโคตรน่ารักเหมือนอารมณ์สตันแต่แบบเป็นสตันที่สามารถตอบโต้ได้อะพอเข้าใจป่ะนั่นแหละก็เลยแบบบอกน้องว่าแบบบ้าจริงกลับไปหลังจากที่น้องพูดแบบบ้าจริงอะไรเนี่ยแล้วก็ขำกับน้องอยู่2คนแล้วก็แท็กเบอร์หลังจากแท็กเบอร์เสร็จแล้วทั้งแบงค์น้ำผมก็แบบขำกันตอนผมเดินออกจากเลนก็ยังขำอยู่แล้วผมก็เอากระเป๋ามาปิดหน้าคือแบบผมเสียอาการหนักมากอะคือน่ารักมากๆคนที่อยากรู้ความน่ารักของแบมก็อยากให้มาจับแบมกันนะครับจะได้รู้ว่าน้องเขาน่ารักขนาดไหนเดี๋ยวผมก็คิดอีกทีว่าจะยังไงจะโอชิไหมหรือยังไงก็ผมขออุบไว้ก่อนเนาะแต่ผมว่านะอาการผมออกขนาดเนี้ยตามที่ทุกคนเห็นในคลิปน่าจะพอสรุปกันได้แล้วใช่ไหม ว่าแบบโอชิหรือไม่โอชิเนาะแต่แบบว่าน้องเขาน่ารักมากจริงๆแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้มีคามิฟีฟ่าตอนที่มีรีวิวนะครับมีใครก็ไม่รู้มั้งครับอ่ะมาเจอหน้ากันครับดีครับผมคามิฟีฟ่าครับที่เห็นน้องก่อนไปหาฟีฟ่านะมันไม่จริงเนี่ยก็พูดไปเรื่อยเนี่ยใส่ร้ายผมบ๊ายบายเมื่อกี้คือเขามีฟีฟ่านะครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับคุณนนท์นะครับคุณสามารถ
ไปขยี้เขาได้นะครับว่าแบบทำไมไม่กลับบ้านเจ้าเมืองสักทีอะไรนี้ครับในเพจผมได้นะครับมาคุยเรื่องแบมกันต่อนะครับที่ผมบอกเนาะเสียอาการขนาดเนี้ยเจอน้องเล่นขนาดเนี้ยผมว่าน่าจะได้ข้อสรุปกันแล้วใช่ไหมแต่ว่าผมก็ไม่บอกว่ายังไงผมขออุบไว้ก่อน แล้วก็หลังจากที่จับมือกับแบมเสร็จแล้วปุ๊บผมก็รู้เบื้องหลังนะครับว่าเพื่อนผมอะอยู่ข้างหน้าผมก่อนแล้วก็ค่อยเป็นผมถูกปะคือเพื่อนผมเนี่ยเหมือนวางยาไว้กับแบมเขาเล่าให้ผมฟังว่าตอนที่คุยกับแบมอะเหมือนกำลังจะจบแล้วก็บอกว่าคนข้างหลังพี่อะหวีดแบมหนักมากซึ่งคนข้างหลังของพี่อะก็คือผมนั่นเองคือทุกอย่างมันมีเบื้องหลังนั่นแหละผมก็เลยว่าแล้วว่าทำไมพี่กับแบมเป็นอย่างนั้นคือมันยังไม่อยากพูดมากนะว่าโอชิหรือยังนะแต่ที่รู้ๆคือน้องเขาน่ารักมากแล้วรู้สึกว่าพูดเกี่ยวกับแบมนานกว่าคนอื่นๆยังไงไม่รู้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการจับมือกับแบมนะครับก็พูดเลยว่าทั้ง3คนวันนี้ก็น่ารักนะครับก็น้องกอดนะครับก็เป็นคามินะก็คิดถึงเสมอนะครับทุกครั้งที่มางานจับมือนะครับจะมาเจอน้องกอดนะครับแล้วก็ฟอนนะครับน้องฟอนก็ยังร่าเริงนะครับยังตลกแล้วก็กวนๆอยู่เหมือนเดิมนะครับชอบตัดมุกนะก็แย่คือเหมือนจะแกล้งกลับใช่ไหมจากคราวก่อนที่พี่บอกว่าอะไรนะแอบเอาไก่ไปกินใช่ไหมหัวหน้าเผ่าแน่เลยนะน้องฟอนอาจจะจำเรื่องนั้นได้ก็ได้ก็เป็นไปได้นะน้องก็เลยตัดบทนะครับสำหรับแบมนะครับก็น้องเขาน่ารักอยากหยิกแก้มนะน้องมีแก้มอยากยืดแก้มน้องนะครับก็หลังจากนี้นะครับก็เดี๋ยวไปซื้อโฟโต้เซตของน้องก่อนเพราะว่ายังไม่มีเลยทั้งโฟโต้เซตของ BNK Festival นะแล้วก็โฟโต้เซตคินเนอร์ยังไม่มีคอมแล้ว ยังไม่มีภาพสักภาพเลยนะครับก็มีอยู่ใบหนึ่งนะที่ไปเทรดมาเป็นครึ่งตัวของน้องก่อน BNK Festival นะครับก็เดี๋ยวไปหาคอมให้ได้นะครับในมาร์เก็ตนะครับก็วันนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้แหละก็เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตก็เดี๋ยวเข้าไว้ค่อยคุยกันนะครับโอเคนะครับไปลั่นอะไรหลายอย่างมากๆนะครับในมาร์เก็ตก็เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวยังไงตัดไปที่บ้านนะครับมาดูกันครับว่าผมได้อะไรจากในงานนะครับเริ่มจากซื้อจากเพื่อนดีลไว้นานละเพิ่งมารับนะครับเค้กนะครับจริงๆมีอีกอย่างนึงครับก็คือชุดนักเรียนน้องก่อนที่มาจาก CD Beginner ยังไม่ได้นะครับก็อยู่กับเพื่อนนะครับเดี๋ยวต่อไปครับน้องก่อนครับจริงๆแล้วนะครับไอชุดนักเรียนที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับก็มันอยู่ใน CD ถูกปะครับแล้วก็อีกภาพหนึ่งนะครับก็คือภาพใน MV นะครับนี่จะมีชุดนี้นะครับแล้วก็ชุดนักเรียนที่ยังไม่ได้นะครับคอม Beginner ครับนี่โคตรเท่คอม BNK Festival นะครับนี่3ใบนี้คือไปเทรดหมดเลยนี่เทรดกับลูกเพจนะครับ2อันนี้ก็คือไปเทรดในงานวันนี้นะครับเข็มกลัดเลือกตั้งนะครับนี่ Beginner ครับของที่ได้จากใน Lucky Door ครับอันเนี้ยก็ได้มานะครับข้างหลังเขียนว่า Merry Christmas and Happy New Year 2019นะครับ All I Want for Christmas is You นะครับแล้วก็ลงชื่อจริงของน้องเขานะครับนี่ของที่ได้จากคาเฟ่นะครับปูเป้ครับแม็กเด็ดปูเป้ต่อไปครับฟอนต์ครับ BNK Festival โคตรน่ารักเนี่ยผมได้เซมิมาไปหาโค้ดอัพมานะครับสวยมากนะครับต่อไปนะครับแบมบูครับเริ่มจากอะไรดี เริ่มจากอันนี้นะครับสุ่มดีบิวนะครับไม่ใช่แค่ชุดเดียวนะครับ2ชุดครับชุดหนึ่งลั่นอีกชุดหนึ่งนะครับผมไปค้นที่แบบว่า50 บาท40 บาท20 บาทอะที่มันเรียงวางไว้แบบเนี้ยผมไปค้นจนลองคิดดิได้สุ่มมาแบบคอมเฉยเลยงงแป๊บนะครับ Beginner นะครับของแบมนะครับน่ารักมากเลยดูดิดูแก้มแบมดิว่าจริงเดี๋ยวค่อยอันนี้มันรุนแรงนะครับ BNK Festival นะครับของแบมนะครับเฮ้ยชอบภาพเดียเฮ้ยน่ารักอะชอบอะของแบมอย่างสุดท้ายนะครับในคอลเลกชันผมนะครับก็มีฟาร์มสวนพริกแล้วนะครับแล้วก็ต่อไปมีไม่เรียกว่าฟาร์มนะครับเรียกว่าป่าต้นไผ่นะครับนี่นะครับ6ใบเน้นๆครับ6ใบเน้นๆครับภาพจาก CD BNK Festival ครับป่าต้นไผ่นะครับอย่าลืมนะครับป่าต้นไผ่นะครับก็หมดแล้วนะครับสำหรับของที่ผมซื้อมานะครับต่อไปก็ของที่ได้จากเลนนะครับก็เริ่มจากฟอนต์เลยนะครับนี่ไปปล่อยชุบมานะครับนี่สวยมากต่อไปนะครับก็ของน้องก่อนนี่เข็มกลัดนะครับกลัดสติกเกอร์นะครับนี่สติกเกอร์น้องก่อนน่ารักกอดตุ๊กตามาเขาก็ให้มิวสิกการ์ดมานะครับก็เป็นสัจจะแล้วก็ภาพอีกประมาณ9ใบครับภาพอีก9ใบครับคุณพระคือแจกหน้าเลนอะเนี่ยบ้านเจ้าเมืองนี่สุดยอดจริงๆแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับจากเลนแบมบูนะครับก็ภาพนี้นะครับให้เลือก1 ใน 4นะครับแล้วก็เข็มกลัดนะครับนี่เข็มกลัดแบมบูดูลายเส้นซึ่งเหมือนกับของฟอนต์นะครับ2อันนี้ผมต้องไปปล่อยชุบกับแอดมินหน้าเลนนะครับเพื่อจะได้มันมานะครับรู้ไหมว่ามันยากขนาดไหนนะครับแบมบูโอ้แม่สาวน้อยโค้ชรักเธอตาผมจะมีลมหายใจอะน้องหมวยทั้งหมดนี้นะครับก็คือของที่ผมได้จากงานจับมือในวันนี้นะครับก็เดี๋ยวตัดไปจบเลยนะครับมาจบคลิปกันนะครับหลังจากที่ทุกคนดูแล้วนะครับที่ผมลั่นนะครับไม่ต้องสงสัยนะครับก็นั่นแหละฟาร์มแบมครับ หลังจากมีฟาร์มพริกแล้วนะครับก็มีฟาร์มต้นไผ่
นะครับทราบโดยทั่วกันนะครับผมก็สรุปทุกคนไปแล้วเนาะทุกคนก็น่ารักทั้ง3คนนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็มีเท่านี้นะครับสำหรับงานแฮนด์เชคนะครับที่จัดขึ้นที่ไบเทคบางนานะครับฮอ106 กับ 107 นะครับเป็นแฮนด์เชคนะครับของ BNK Festival นั่นเองนะครับยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามและแฟนเพจผมนะครับผมก็ถ้าอยากขยี้นะครับขยี้คนหมดอย่างผมนะครับก็สามารถไปเมนได้นะครับในเพจนะครับปังปอนโปรดักต์นะครับแล้วก็คนที่ชอบวงฟีเวอร์นะครับหรือว่าวงเซเว่นเซนนะครับก็จะมีภาพลงเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะวงฟีเวอร์ก่อนอื่นนะก็ขอบคุณทุกคนนะครับก็คือวันนี้เจอแฟนคลับเหมือนกันที่ทักผมนะครับว่าแบบพี่ทำวิดีโอหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยนะก็ขอบคุณทุกคนเลยเนาะที่ทักกันยังไม่ลืมกันนะครับก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีน่าจะเป็นงาน BNK Festival ของเดือนหน้าเลยนะครับนั้นก็โอเคนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันครับฟาร์มต้นพายครับจะบ้าเหรอโอเคนะครับ